คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast สวัสดีครับอยู่กับแบงค์ธนาคารเลิศสุดวิชัยครับวันนี้เราอยู่กับ EP ที่227นะครับ227 DBT 227ไม่รู้มีคนติดตามว่าเราอยู่ถึง EP ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่227แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นพอดแคสต์สุดท้ายแต่เป็นสุดท้ายของปีนี้เนาะปีนี้ก็คือปี2025นั่นเองเว้นวรรคได้ ยังทำต่อซึ่งเป็นพอดแคสต์ที่ว่าด้วยเรื่องของเป็นรีแคปละกันที่เราทำงานมาทั้งหมดของปี2025เนี่ยคือความรู้จากที่เราได้ทำธุรกิจดิจิทัลเอเจนซี่เนี่ยในปี2025ที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับได้ข้อคิดอะไรประมาณนั้นมากกว่าต้องบอกก่อนว่าปีเนี้ยเรารีแคปของปี2025เนาะจะแตกต่างจากเมื่อปี2024พอสมควรเนาะเนื่องจากว่าปีของ2024ไม่รู้มีใครเคยได้ฟังหรือยังครับก็คือตอนนั้นเราก็เพิ่งเริ่มทำบริษัทใหม่ได้แบบครึ่งปีอะไรนะตอนนั้นนะเนาะลักษณะการเขาเรียกการทำคอนเทนต์การเขียนอะไรพวกเนี้ยก็จะบอกว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างบริการอะไรที่เราจะทำสำเร็จไปบ้างหรือยังหรืออะไรที่กำลังทำอยู่อะไรเนี้ยก็เป็นเชิงธุรกิจแบบสุดๆจ๋าๆมากๆเนาะแต่พอมาเป็นรีแคปของปี2025มันต่างออกไปค่อนข้างเยอะนะฮะเหมือนบอกเล่าแล้วกันว่าเป็นข้อคิดอะไรที่ได้จากปีนี้ในการทำธุรกิจดิจิทัลเอเจนซี่เนาะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าข้อคิดแรกคืออะไรสำหรับเราข้อคิดแรกก็คือลูกค้าที่ดีเหมือนเป็นเพื่อนแบบที่สนิทกันมากๆแล้วก็มีคุณค่าเนาะก็รักษาเอาไว้ให้ดีนะครับต้องบอกก่อนว่าสำหรับธุรกิจ B2B เนี่ยลูกค้าเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจนะเนาะเลยทีเดียวเพราะว่าการที่ลูกค้าไว้วางใจเราเนี่ยให้เราดูแลแอคเคาท์ในการทำโฆษณาในช่องทางต่างๆอะไรพวกเนี้ยครับทำให้เรามีรายได้เนาะอันนี้หลายคนก็น่าจะพอทราบแต่ว่าพอเป็นธุรกิจ B2B แล้วเนี่ยเขาอาจจะซื้อด้วยเรารับลูกค้าไม่เยอะเนาะล็อตอาจจะจำนวนประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยพอลูกค้าไม่ได้เยอะแล้วเราก็รู้สึกค่อนข้างผูกพันระดับหนึ่งเนี่ยยิ่งเป็นลูกค้าที่ทำงานด้วยกันมานานแล้วครับก็ทำให้เราเนี่ยสนิทกันมากขึ้นเนาะสนิทกันเรื่องของธุรกิจมีอะไรในเรื่องก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แนะนำว่าควรที่จะเก็บรักษาลูกค้าเหล่านี้เอาไว้ให้ดีเนาะอย่างน้อยเนี่ยการทำงานออกมาเขาเรียกว่าตามมาตรฐานที่ลูกค้าควรจะต้องได้รับอยู่แล้วเช่นการส่งงานตรงเวลางานมีคุณภาพให้คำปรึกษาในเชิงธุรกิจการตลาดอะไรพวกนี้ครับดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งอะไรพวกนี้ในขอบเขตที่เราทำได้นะครับด้วยมาตรฐานเหล่านี้อย่างน้อยเนี่ยนี่คือเป็นมินิมัมละกันก็คือเป็นเพียงพอนะที่จะช่วยรักษาลูกค้าไว้ได้แล้วซึ่งลูกค้าที่ดีอะไรพวกนี้ครับลูกค้าที่ดีเนี่ยก็ช่วยของเราหลายด้านเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกค้าที่ดีจะสนับสนุนเราเนาะบอกต่อเราโดยเฉพาะถ้ายิ่งผลงานของเราออกมาดีครับแน่นอนว่าการที่ผลงานของเราเป็นที่ประจักษ์เนาะมีผลลัพธ์ที่จับต้องได้ยอดขายเพิ่มมากขึ้นมีคนติดต่อเพิ่มมากขึ้นเป็นไปตามคาดหวังหรือมากกว่าคาดหวังเนี่ยลูกค้าก็แน่นอนว่าต้องจ้างเราต่อเรื่อยๆเนาะไม่เพียงแค่นั้นนะครับถ้าลูกค้าบางรายเนี่ยมีโปรเจกต์ใหม่มีธุรกิจใหม่เนาะบางคนไม่ได้ทำธุรกิจเดียวนะครับลูกค้าก็จะไว้วางใจเราคิดถึงเราเป็นลำดับแรกๆในการทำการตลาดหรือดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งในโปรเจกต์ถัดไปหรือธุรกิจถัดไปของเขาเนี่ยครับก็เป็นการอย่างนี้เลยอันนี้ง่ายๆเลยหรืออีกขั้นหนึ่งก็คือการแนะนำเราให้กับแวดวงเจ้าของธุรกิจด้วยกันนะครับก็คือเขามีเพื่อนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยแต่อาจจะเป็นธุรกิจอื่นๆแล้วอาจจะแนะนำเราเนี่ยให้ไปกับอีกธุรกิจหนึ่งอย่างนี้ก็เป็นไปได้ทำให้เราเนี่ยได้รายได้มากขึ้นได้ลูกค้ามากขึ้นมีโอกาสมากขึ้นว่างั้นเถอะเนาะต่อมาก็คือหรือว่าลูกค้าบางคนเนี่ยเขาจะไม่ได้มองเราเป็นคนทำงานและไม่ได้มองเราเป็นเวนเดอร์อีกต่อไปเนาะแต่มองเราเป็นพาร์ทเนอร์ทางธุรกิจกันเลยนะครับโดยเฉพาะต้องบอกก่อนว่าลูกค้า SME เนาะถ้าเป็นลูกค้า SME ที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากเนาะอันนี้สำหรับแบงก์ก็จะรับลูกค้า SME ค่อนข้างเยอะแล้วครับก็การที่จะหาพาร์ทเนอร์ทางธุรกิจที่เรียกว่าเป็นเรื่องเขาเรียกอะไรเป็นเรื่องที่หาได้ค่อนข้างลำบากแล้วกันหาได้ค่อนข้างยากเนาะต้องไว้ใจได้ระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราทำงานดีเนาะซื่อสัตย์แล้วก็มีผลลัพธ์ได้ตามที่คาดหวังอย่างเงี้ยครับก็การได้ยอดขายกลับมาหรือเป็นที่รู้จักมากขึ้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยก็จะไม่ได้มองเราว่าเป็นคนรับจ้างทำงาน
ไม่เป็นคนรับจ้างทำของหรือรับจ้างยิงแอดอีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้มองเป็นเวนเดอร์ละเขาก็จะเริ่มมองเราเป็นพาร์ทเนอร์ทางธุรกิจเนาะเขาต้องการคนที่อธิบายเลยว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้ยอดมันตกหรือยอดมันขึ้นซึ่งมันเหมือนเขาเรียกเปรียบเสมือนที่พึ่งทางใจของลูกค้าไปด้วยเหมือนกันเนาะถ้าเรามีเหตุผลที่อธิบายได้ตรงนี้เนาะโดยเฉพาะถ้าเราเก่งเรื่องของกลยุทธ์ในเรื่องของทางด้านการตลาดด้วยเนี่ยจะทำให้ลูกค้านั้นนะมองเราเป็นพาร์ทเนอร์ทางธุรกิจค่อนข้างแบบระดับสูงเลยนะครับต่อมาเมื่อกี้เรื่องข้อแรกนี่คือเรื่องของลูกค้าเนาะลูกค้าที่ดีเนี่ยก็เหมือนเป็นเพื่อนและให้เรารักษาไว้เนาะต่อมาก็คือไม่ว่าอะไรก็ตามเนาะมันมีขึ้นมีลงเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเราทำดีที่สุดแล้วก็ไม่ต้องกลัวเนาะอันนี้เราพูดเหมือนคุณแบงค์เขาเรื่องธรรมะหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงเนาะเมื่อคนเรามีขึ้นมันก็ต้องมีลงจริงๆในเรื่องของพวกเนี้ยครับแบงค์ไม่ได้พูดของเรื่องแบบธรรมะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยมาปรับในใช้เรื่องของมุมมองของดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งได้ด้วยเนาะเหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นยอดขายยอดทราฟฟิกยอดROAS ต่างๆ GMV อะไรพวกเนี้ยครับเมื่อถ้าเราเข้าใจหลักการทำงานแล้วเรารู้สึกว่าเราทำดีที่สุดแล้วในเงื่อนไขที่เป็นไปได้ที่เรารับได้นะตอนนั้นเราพยายามเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่จำเป็นต้องกลัวหรือกังวลใดๆเนาะขอให้ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติของงานนี้นะครับก็แนะนำว่าเฮ้ยบางคนอาจจะแบบรู้สึกว่ากังวลทำได้ไม่ดีเท่าที่เราคาดหวังไว้หรือ KPI ที่เราคาดการเอาไว้ตั้งแต่แรกอันนี้มันเป็นไปได้เนาะอาจจะน้อยอาจจะทำให้เราเครียดได้แต่ถ้าเราสึกเราทำดีที่สุดมันทำเท่าที่เราทำได้เราก็ต้องแบบอาจจะต้องยอมรับในเงื่อนไขตรงนี้เหมือนกันเนาะซึ่งอันนี้แบงก์อาจจะยกตัวอย่างให้ฟังละกันว่าเฮ้ยอย่างแบงก์เองดิจิทัลเบรกไทม์ที่เราทำมาแล้วแบบเจออะไรบ้างที่เป็นขึ้นลงเนี่ยแหละอันดับแรกก็เลยคือเว็บไซต์ของเราเองนะต้องบอกก่อนว่าการที่ยอดเว็บไซต์ทราฟฟิกเนี่ยลดลงในบางช่วงเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติลดลงแล้วก็เพิ่มขึ้นอะไรพวกเนี้ยบางทีอาจจะเป็นว่าคำที่เราติดในหน้าแรกเนี่ยมันหลุดออกไปหรือเราไม่ได้รักษาไว้ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติเนาะคือต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงเพราะว่าแบงค์เนี่ยเราทำเว็บไซต์ Digital Break Time มาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปี 2019 เนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะผ่านร้อนผ่านหนาวมี learning curve มีหลายอย่างมีขึ้นลงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วซึ่งอันนี้เรายกตัวอย่างละกันคือเมื่อก่อนใช้คำว่ามีจริงๆเราไม่ได้แบบว่าเราเขียนบทความหนึ่งมั้งใช้คำว่าMeta Verify คืออะไรแล้วก็อธิบายว่ามันคืออะไรใช่ปะแต่มันนานแล้วนะมันนานแล้วเนี่ยจนคำว่ามันเคยติดคำว่า Meta Verify เนี่ยมันติดในหน้าแรกตอนนั้นมันติดลำดับบนด้วยโอ้โหบนแต่นี่อาจจะไม่ที่หนึ่งแบบไปมากแล้วมันติดแบบยาวนานมากไม่ได้ติดแค่ไม่ได้ติดแค่เว็บเราจำได้แล้วติดพอดแคสต์ก็ติดใน YouTube ก็ติดลำดับต้นๆเหมือนกันทราฟฟิกเนี่ยขึ้นมาเยอะมากๆนะครับก็ต้องบอกเลยว่าตัววิดีโอนะปัจจุบันเนี่ยของยอดวิวสูงสุดคือไอวิดีโอ Meta Verify คืออะไรนี่แหละส่วนเว็บไซต์นึงก็คือยอดทราฟฟิกก็คือคนเข้าเยอะมามากๆเขาเรียกว่าเป็นช่วงแบบอะไรโกลเด้นเลยมั้งนะตอนนั้นคือทราฟฟิกแบบดันระดับแบบสมมุติ 100% อย่างเงี้ยคือมาจากบล็อกมาจากบทความนี้อยู่ที่ประมาณ 30-40% เนาะของทราฟฟิกทั้งหมดในเว็บไซต์เลยทีเดียวบางคนอาจจะมองเฮ้ยมันต้องดีใช่ไหมคุณแบงค์แน่นอนมันก็ดีในแง่ของตัวเลขใช่ไหมในแง่ของตัวเลขนะแต่ถ้าว่าเมื่อคำนี้มันหลุดออกไปใช่คำว่ามันหลุดออกไปนะมันหล่นจากหน้าแรกมันมีขึ้นเห็นไหมมันก็ต้องมีลงเป็นเรื่องปกติเนาะทราฟฟิกมันก็ลดลงตามธรรมชาติเนาะเราอาจจะไม่ได้เป็นที่1อีกต่อไปแล้วไม่ได้เป็นที่1ที่2ที่3อาจจะหล่นไปที่4 5 6 7 8อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เนาะซึ่งอันนี้สำหรับแบงก์เองนะมันหล่นจากหน้าแรกปุ๊บทราฟฟิกมันก็หล่นลงไปเนาะซึ่งแบงก์เองพูดตรงๆว่าเราไม่ได้ปรับปรุงคอนเทนต์นั้นต่อมันมีเหตุผลเหมือนกันนะอันนี้ถึงแม้ว่าเราจะปรับปรุงคอนเทนต์นั้นได้ก็ตามแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำเนาะเนื่องจากว่าอันนี้เป็นความคิดของเราเองแล้วกันเนื่องจากว่าคนที่อ่านหรือฟังคอนเทนต์เนี้ยไม่อาจจะไม่ใช่ลูกค้าเราเห็นไหมเราโฟกัสที่ลูกค้าเป็นต้นเลยหาเงินก่อนนะว่ากันเถอะเพราะคนที่ส่วนใหญ่ที่มาเขาเรียกอะไรมาอ่านคอนเทนต์นี้ฟังคอนเทนต์เนี่ยอาจจะต้องการแค่สมัคร Meta Verify เท่านั้นใช้คำว่าสมัคร Meta Verify เท่านั้นเราก็เลยรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องปรับปรุงคอนเทนต์นี้เรารู้สึกว่าไม่ได้อยากแบบรีไลท์คอนเทนต์นี้ใหม่หรือ refreshing คอนเทนต์นี้อัพใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ายอด
ยอดทราฟฟิกมันก็ลดลงใช่ปะเมื่อกี้ยังบอก30-40%ตอนนี้ยอดมันก็ดรอปลงมายอดมันก็ดรอปลงมาพอคอนเทนต์นี้มันไม่อยู่แบบลำดับต้นๆแล้วซึ่งถ้าใช้คำว่าไงดีถ้าเรามองเขาเรียกมองภาพตัวเลขรวมอะช่วงแรกอะน้อยไหมน้อยนะต้องบอกก่อนว่าน้อยเหมือนกันเราก็มานั่งหาสาเหตุว่าทำไมมันเป็นอะไรหรือเปล่ามันเกิดอะไรขึ้นเว็บเราไม่ดีไหมคนอ่านมันลดลงอะไรเงี้ยแต่พอมานั่งดูเนาะเราก็มานั่ง analyze เราทำ digital marketing เราก็ต้องรู้นะว่าทำcontent SEO อะไรพวกเนี้ยครับว่าอันไหนมันดีขึ้นอันไหนมันลดลงเราก็มาเทียบกับปีก่อนเทียบกับช่วงเวลาอื่นๆอะไรเงี้ยก็คือมันมาจากคอนเทนต์เนี้ยมันดรอปลงจริงพอมันดรอปลงจริงปุ๊บยอดคนเข้าเว็บมันก็ลดลงเพราะว่าอันนี้มันเหมือนเป็นตัวแบกทราฟฟิกนะตอนนั้นเลยนะ30-40%ก็เลยแบบลดลงไปหวบหนึ่งแต่พอเราอย่างที่บอก analyze มาอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็รู้สึกว่าเนาะเราก็ไม่ได้พูดตรงๆว่าเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าบทความเนี้ยมันไม่ได้แบบว่ามันผิวเผินในระดับหนึ่งบางคนเราอาจจะทำคอนเทนต์แบบตรงนี้มันค่อนข้างดีแหละมันตอบโจทย์แต่ว่าสำหรับเรารู้สึกมันยังไม่ใช่ strategy ที่แบบต้องการตั้งแต่แรกแต่เราทำรู้สึกว่าเราอยากทำแล้วบังเอิญว่ามันติดหน้าแรกส่วนในการทำคอนเทนต์ของเราเนาะมันก็บังเอิญในระดับหนึ่งมันก็ติดเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็อยู่นานนะอยู่เป็นปีอยู่แบบปีกว่าๆเลยค่อนข้างนานพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าการที่แบบมันมีขึ้นแล้วก็มีลงเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็ตอนนี้เนาะเราก็รู้สึกว่าการเน้นที่คุณภาพของคอนเทนต์นะมันค่อนข้างจะดีกว่าเนาะก็ต้องเรียกคุณภาพของคอนเทนต์มันวัดได้หลายอย่างละกันมันวัดหลายอย่างว่าเราตั้งใจมากเท่าไหร่แล้วก็ทำแล้วมันตอบโจทย์อะไรมากตอบโจทย์ผู้เสพมากไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งของเราคอนเทนต์คุณภาพของเราก็คือคอนเทนต์นี้สามารถดึงดูดคนที่อาจจะเป็นลูกค้าของเราได้ดีไหมประมาณนี้ด้วยนะคือมันเป็นหนึ่งในไครทีเรียของเราเหมือนกันเพราะว่าเราพุ่งตรงเราทำคอนเทนต์อะไรพวกเนี้ยแน่นอนนั่นเหนือจากเราจะให้ความรู้แล้วคนเราอยากให้คนที่เป็นออเดียนส์เราหรืออะไรเงี้ยครับก็คือคนที่อาจจะเป็นลูกค้าของเราได้ในอนาคตเนาะก็คือพาร์ทของคนที่มีความรู้เรื่องดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งอยู่แล้วคนที่เป็นเจ้าของบริษัทที่อาจจะทำเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยต้องการหาความรู้หรือคนที่เป็นระดับเมเนเจอร์หรือเป็นสเปเชียลิสต์ที่ต้องการหาคนช่วยหรือคนที่ทำงานเอเจนซี่ที่ทำงานในด้านนี้แล้วมาอ่านอะไรพวกเนี้ยนี่คือลูกค้าเรานะนี่คือลูกค้าเรานะเป็นลูกค้าเราเลยเป็นเรื่องปกติเนาะก็การที่เราไปเน้นที่พาร์ทของคุณภาพมากกว่าละกันมากกว่าเรื่องของการวัดของเรื่องของตัวเลขล้วนๆเนาะแน่นอนว่าตัวเลขมันวัดได้ไหมมันวัดได้นะแต่ว่าอย่างว่าทุกอย่างก็คือมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะเติบโตไปอย่างตลอดก็เท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นการยกตัวอย่างแชร์แบบข้อแรกอย่างที่บอกมีอีกเราชอบแชร์เหมือนกันอันนี้เราก็แชร์เหมือนกันก็คือเราหัวข้อต่อมาก็คือที่เราแชร์ก็คือเราเคยทำจาก ROAS เนาะเป็นเลขที่แบบที่บอกยอดขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องยอมรับก็คือจาก ROAS เนี่ยทำใน Shopee Lazada TikTok Shop เนาะ GMV Max อะไรพวกเนี้ยจาก ROAS เนี่ยที่จาก7เนาะที่ลูกค้าทำเนี่ยได้7อะไรจนเราทำมาช่วยดูหรืออะไรเงี้ยครับจนทำไประดับถึง ROAS อยู่สูงที่16เลยแต่ก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่ามันอาจจะไม่มากไปกว่านี้อีกแล้วอาจจะทรงๆหรือลดลงก็เป็นไปได้เนาะอันนี้เรียกว่าอย่างที่เราบอกไปก็คือเป็นโปรเจกต์ของลูกค้าเนาะที่ทำขายของบนShopee Lazada TikTok Shop ครับก็เมื่อก่อนลูกค้าทำโฆษณาเองยิงแอดเองอะไรพวกนี้ครับโดยทั่วไปแล้วก็มี ROAS อยู่ที่7-8ในประมาณเนี้ยก็สำหรับเราก็คือดีนะใช้คำว่าค่อนข้างสูงนะสำหรับเราเองเพราะว่าปกติเราก็จะรับงานโดยที่เราจะไม่ยืนยันตัวเลขว่าเราจะทำได้เท่าไหร่โดยปกติเราไม่เคยการันตียอดขายไม่การันตี ROAS ไม่การันตี KPI ด้วยแต่ว่าเราจะทำแค่ estimate ให้เฉยๆเนาะ estimate ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทำได้ด้วยนะแต่เรา estimate ก็คือจากประสบการณ์ที่เราทำมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะให้เราเห็นตัวเลขใช่ไหมว่า estimate มันตัวเลขมันน่าจะเป็นแนวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าการที่เราการันตีอะไรพวกเนี้ยมันอาจจะทำให้เราเป็นเขาเรียกอะไรคว้างงูไม่พ้นคอเนาะก็คือเราอาจจะทำไม่ถึงก็ได้มันอาจจะทำให้เจ้าของแบรนด์เนี่ยคาดหวังกับเรามากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้หมดแต่ว่าพออันเนี้ยคือข้อดีคือลูกค้าไม่ได้เป็นแบบนั้นลูกค้าเนี่ยค่อนข้างฟรีแล้วก็ให้ลองทำในเวที่เป็นของเราอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากได้โอเคลงเงินเท่าเดิมก่อนแต่อยากให้ ROAS มันดีขึ้นว่ามันเป็นไงตอนแรกที่เราบอกว่า7-8เนี่ยลูกค้าทำเองเนี่ยก็เยอะอยู่แล้ว
ก็เยอะอยู่แล้วแต่พอเรารับมาปุ๊บเราก็วางกลยุทธ์ปรับงบเนาะเลือกสินค้าจัดกลุ่มสินค้าว่าจะทำโฆษณาสอบถามเลยว่าสินค้าตัวไหนขายดีตัวไหนมันขายเป็นยังไงตัวไหนมีสต็อกอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเข้าร่วมโปรบ้างไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกับลูกค้าแบบค่อนข้างแบบเยอะระดับหนึ่งเลยแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าดีเหมือนกันว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยยังให้อิสระในการทำงานเราค่อนข้างมากเนาะคือไม่ได้สเปซิฟิกว่าจะต้องอัดตัวนั้นตัวนี้สเปซิฟิกแบบกำหนดอะไรแบบยิ่งกำหนดเรามากปุ๊บเราจะกลายว่าเราก็เกรงเหมือนกันในการทำงานแต่เนี้ยพอเขาให้ฟรีปุ๊บเนี่ยฟรีระดับหนึ่งใช่ไหมฟรีระดับหนึ่งนะครับว่าโอเคเราจะต้องไปเพิ่มงบอันนู้นอันนี้ขอให้มันใช้งบแล้วอยู่ในงบที่เขาตั้งไว้แต่ว่าโอเคเราสามารถ reallocate budget ว่าจะไปที่ไหนได้ไปที่สินค้าไหนได้จัดกลุ่มสินค้าได้เรารู้สึกว่าอันนี้มันค่อนข้างฟรีระดับหนึ่งเลยเนาะเราสามารถโปรโมทได้เองเลยทำให้ ROAS เนี่ยมันออกมาจาก7ใช่ปะมันออกมาเป็น16ได้แต่ว่าอย่างที่บอกคือมันไม่ได้ทำเป็นในเดือนเดียวนะจาก7กระโดดมาเป็น16มันจะแบบโอเคมันอาจจะค่อยไต่ใช่ไหมสำหรับร้านนี้ร้าน A ร้าน B ร้าน C เขามีหลายร้านอะไรเงี้ยก็ต้องมานั่งดูว่าเฮ้ย7 ถึง 16เนี่ยมันไม่ใช่วันเดียวได้มันไม่ใช่เดือนเดียวด้วยได้อะไรเงี้ยมันจะ7เป็น8เป็น9เป็น10ค่าเฉลี่ยเนาะภาพรวมเป็น10อาจจะมีบางเดือนอาจจะไปที่12 13สูงสุดเนี่ยถึงสุดที่16เลยอะไรเงี้ยช่วงเวลานั้นเองเรียกว่า GMV ของลูกค้าเนี่ยโอ้โหกอบโกยระดับแบบสูงสุดเลยด้วยงบที่ลูกค้ามีอย่างเงี้ยครับแน่นอนว่าสูงสุดแล้วมันไม่มีอะไรยั่งยืนเห็นไหมเราก็เข้าถึงว่ามันก็ไม่มีอะไรยั่งยืนจริงเพราะว่าตัวแรกของ ROAS เนี่ยมันไม่ได้แบบว่าจะ16ตลอดไปจะ16อยู่ทุกเดือนมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะตัวเลขมัน ROAS มันก็แกว่งอยู่ราวที่ประมาณแบบโอเคอาจจะลดลงมาบ้าง12 13 45คือตอนนี้ก็คือมันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนไหมมันดีขึ้นแต่ว่ามันก็อาจจะแกว่งอยู่ที่12 ถึง 15โดยประมาณนี้เนาะก็มันน้อยกว่าเดิมไหมแน่นอนมันน้อยกว่าเดิมเพราะเราเคยได้สูงสุดมาแล้วไงถูกปะเราเคยได้ที่16มาแล้วอะไรเงี้ยจากจุดสูงสุดที่เราทำได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามองโลกในแง่ดีก็คืออย่างน้อยมันก็ดีกว่าค่าเฉลี่ยที่ตอนที่ลูกค้าทำเองถูกปะเรารู้สึกว่าโอเคเราทำเนี่ยมันก็เป็นเซจีที่เราวางไว้แล้วมันก็ถือว่าสักเซสนะสำเร็จนะตรงนี้นะครับเราก็ต้องบอกลูกค้าไปตรงๆว่า ROAS นะตอนเนี้ยมันอาจจะสูงเท่าที่มันเป็นไปได้นะตอนนี้แล้วนะครับอาจจะเป็นตัวเลขที่อยู่ในระหว่างนี้แหละอาจจะแบบเปลี่ยนบ้างลดเพิ่มตรงเนี้ยมันก็จะแกว่งประมาณนี้เนาะยกเว้นอาจจะว่ามีการเรื่องของจอยแคมเปญระดับสูงหรืออะไรเงี้ยปรับราคาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับหรือมีสินค้าใหม่ที่มันเป็นฮีโร่โปรดักที่มันช่วยดันเข้าไปอีกอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะมากกว่าเดิมแต่นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะแต่เราก็บอกกับลูกค้าว่า ROAS มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละก็ก็เรียกว่าเฮ้ยมันก็ลูกค้าก็เรียกว่าพึงพอใจแล้วกันอยู่ไม่น้อยสำหรับตัวเลขที่ดีกว่าที่เขาทำเองเนาะแน่นอนเขาจ้างเราเราก็อยากทำงานเอาให้ออกมาดีตรงนี้เหมือนกันเนาะอย่างอันนี้ก็คือเป็นหัวข้อที่2ที่ว่ารู้สึกว่ามันมีขึ้นมันก็ต้องมีลงเป็นเรื่องธรรมดาเนาะสิ่งที่เราได้เรียนรู้เนาะอันนี้ข้อที่2ต่อมาข้อที่3เนี่ยเราเริ่มมองตัวเองเป็นคอนดักเตอร์มากกว่าโอเปอเรเตอร์ละแล้วก็ต้องอัปเดตความรู้รับมือกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยให้ได้เนาะต้องบอกก่อนว่าคอนดักเตอร์ก็เหมือนแบบคนที่ไม่เชิงว่าสั่งการใช้คำว่ามองดูภาพรวมละกันมองดูภาพรวมแต่ว่าเราทำเองดีเทลเป็นไหมเราทำดีเทลได้หมดเนาะแล้วปัจจุบันนี้เราก็ทำยิงแอดเราก็ทำเองได้บล็อกเราก็ทำเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าเรามองเป็นคนที่เรามองดูภาพรวมแล้วก็ว่าเฮ้ยเราต้องการอะไรเงี้ยมากกว่าที่จะเป็นโอเปอเรเตอร์คือคนที่ทำแบบดีเทลแล้วก็แอคชั่นอย่างเดียวเพราะว่าใครที่รับงานอย่างบอกใครที่รับงานพวกฟรีแลนซ์การยิงแอดการทำโฆษณาต่างๆอะไรเงี้ยครับเราอาจจะต้องยอมรับนะครับว่า AI เนี่ยค่อยๆคืบคลานเข้ามาทำหน้าที่บางส่วนของเราได้ทีละน้อยแล้วใช้คำว่าทีละน้อยนะมาเรื่อยๆถ้าเรายังมัวแต่คนที่เป็นโอเปอเรเตอร์อยู่เนี่ยหรือเน้นรับจ้างยิงแอดยิงไปเรื่อยๆยิงอะไรอย่างเงี้ยก็คือยิงอาจจะทำให้เราเขาเรียกเราไม่ไปไหนเนาะเช่นงานบางส่วนที่ AI แล้วทำได้ดีกว่าคนแล้วในพาร์ทของ Digital Marketing นะครับคือการบิดดิ้งที่เน้นวันต่อวันหรืออะไรเงี้ยเช่นของ Google Ads นะครับการปรับค่า Target ROAS ปรับค่า Target CPA เลยปรับค่า Target อย่างอื่นๆอะไรพวกเนี้ยครับconversion value อะไรพวกเนี้ยมันปรับให้เองแบบอัตโนมัติแล้วนะคุณไปปรับตั้งค่าของ recommendation มันปรับเองได้นะมันก็จะปรับให้เองอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งเลยนะแล้วมันก็ปรับได้ค่อนข้างเหมาะสมด้วยซ้
อันนี้คือแบบว่ามันทำเองได้ค่อนข้างดีมากๆแล้วเนาะหรือแม้กระทั่งการเลือก audience เองอะยุคนี้แพลตฟอร์มเนี่ยมีระบบให้เลือกใช้งานง่ายแล้วก็ดีกว่าอย่างของ Meta Ads อะไรพวกนี้ครับหลายคนอาจจะเริ่มแบบรู้จักแล้วก็คือตัวที่เป็น audience advantage plus อะไรพวกนี้ครับที่ระบบเนี่ยจะสุ่มเลือกเป้าหมายให้ไม่ใช่เลือกสุ่ม ระบบเลือกกลุ่มเป้าหมายให้แบบว่าให้มันแมทช์กับที่ระบบของ Meta มีคือพูดง่ายๆคือบางทีนะปัจจุบันนี้เราแทบไม่ต้องใส่ดีเทล targeting อะไรเลยแต่อาจจะใส่ไว้บ้างไหมเขายังมีเปิดโอกาสให้เราใส่ได้เนาะคือเราสามารถเลือกใส่ได้หรือว่าเป็นพวกplacement advantage เหมือนกัน advantage plus placement อะไรพวกเนี้ยก็คือเขาก็เลือก placement ที่เลือกที่คิดว่าดีที่สุดของ Meta มาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าเมื่อก่อนเราต้องมานั่งเลือกเองฉันจะยิงเฉพาะ Facebook เท่านั้นฉันจะยิงเฉพาะ IG เท่านั้นตอนนี้ก็มีเทรดมันมี Messenger มันมีหลายอันอะถูกปะกลายเป็นว่าเฮ้ยเราก็ให้มันคิดไปเลยอย่างเงี้ยมันก็ดีไหมแน่นอนว่าเดี๋ยวนี้มันก็แม่นยำเนาะใช้ก็แม่นยำแต่ก็แน่นอนเราต้องมาควบคุมอะไรอย่างนี้บ้างซึ่งต้องบอกก่อนอันนี้มันเป็นตัวอย่างการยกตัวอย่างแบบเบื้องต้นเท่านั้นนะครับถ้าพูดง่ายคือถ้าเรายังมัวเป็นแค่คนกดปุ่มบูทเฉยๆอะแบบยิงแอดทั่วไปอะอะไรเงี้ยใครๆก็ทำได้อะไรเงี้ยยังไม่ได้เข้าใจในเรื่องของภาพรวมหรือคนของกลยุทธ์ของดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งเนี่ยมีแววสูงมากที่เราจะตกขบวนได้นะฮะการที่เรารู้สึกว่าจะต้องปรับตัวเองสู่คอนดักเตอร์มากขึ้นเลยก็คือเราต้องมองภาพรวมของธุรกิจให้ได้นะครับเช่นบริบทของธุรกิจที่เราทำโฆษณาว่าโดยปกติแล้วลูกค้าจะติดต่อผ่านช่องทางไหนได้บ้างช่องทางไหนของที่ไหนอะไรเงี้ยธุรกิจแบบนี้เขาลูกค้าจะเข้ามาจากทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะลงเงินกับแพลตฟอร์มที่เหมาะกับธุรกิจเหล่านั้นเนาะได้อย่างถูกต้องอีกทั้งในภาพรวมเนี่ยมองในภาพรวมมันก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับในเรื่องของดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งมันมีวาดมัดเขาเรียกวาดโทษขออภัยมาตรวัดเยอะมากคุณมีตัวเลขให้ดูเยอะมากๆเยอะไปหมดแต่เขาเรียกมาตรวัดไหนเมทริกซ์ไหนเล่าที่มีความสำคัญกับธุรกิจนั้นๆจริงๆเนาะการมองภาพรวมใหญ่อย่างโฆษณาทั้ง Meta Ad เราต้องมองภาพรวมเนาะ Meta Ad Google Ad Line Ad Shopee Ad Lazada TikTok Ad อะไรพวกเนี้ยว่าภาพรวมเป็นยังไงแพลตฟอร์มไหนขายได้แพลตฟอร์มไหนที่ได้ลูกค้ามากที่สุดสินค้า SKU ไหนที่ขายดีนะแล้วก็จากนั้นนะค่อยประมวลผลออกมาเป็นภาพรวมแล้วก็ตัดสินใจว่าภายในสัปดาห์หน้าเดือนหน้าหรือแม้กระทั่ง12วันเลขดับเบิลดิจิตอะไรพวกเนี้ยดับเบิลเดย์ที่จะมาถึงเนี่ยจะเพิ่มงบในแพลตฟอร์มไหนสินค้าไหนเพื่อให้ยอดขายได้สูงขึ้นตรงเนี้ยเพราะว่ามันเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์ของคนทำงาน AI แทนที่ได้ตรงนี้แทนที่ได้ค่อนข้างยากบริบทของเรามันก็ไทยๆด้วยขายของไทยหรืออะไรเงี้ยต่อให้ขายของในประเทศไทยมันก็มีความ AI มันแทนที่ได้ค่อนข้างยากพอสมควรเราค่อนข้างเชื่อนะครับว่า performance marketing strategy อะไรเงี้ยกลยุทธ์การทำperformance marketing เนี่ยจะเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเรามากขึ้นด้วยนะครับข้อต่อมาข้อที่4เนาะจริงๆก็จะเป็นข้อสุดท้ายแล้วอันนี้ก็คือการแจกจ่ายงานการเดลิเกตงานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าเราไม่สามารถทำทั้งหมดได้ด้วยตัวคนเดียวนะใครที่เริ่มเอเจนซี่ด้วยการเป็นฟรีแลนซ์มาก่อน อย่างแบงก์เองเนี่ยก็แน่นอนว่าเราอาจจะมีมุมมองในการทำงานที่ทำงานคนเดียวมาแต่ไหนแต่ไรละใช่ไหมเราอาจจะมองว่าตัวเองเป็นคราฟแมนชิพเป็นแบบโอ้โหใครจะมาหลอกเรายากอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเป็นคนทำเองดำดิ่งลงไปทำเซตแอดเองคอนเทนต์เขียนเองแน่นอนมันเราทำได้เขาบอกมันไม่ได้แบบเป็นเรื่องใหญ่อะไรแต่ว่าเวลาเรามีจำกัดนะอย่าลืมว่าในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ทำงานตัวคนเดียวแบบฟรีแลนซ์อีกต่อไปเพราะเราเปิดดิจิทัลเอเจนซี่อ่ะถูกไหมถึงแม้ว่าอย่างที่แบงค์บอกว่าเราเปิดบริษัทมาทั้งบริษัทเรามีเราอยู่คนเดียวก็จริงแต่ว่าเรายังมีน้องๆที่เป็นฟรีแลนซ์น่ะที่เราต้องกระจายงานออกไปเหมือนกันเนาะเราต้องมาดูว่างานไหนที่เราจะถืองานไหนที่เราควรจะต้องส่งต่อแล้วเขาควบคุมคุณภาพอยู่นะครับก็ต้องเขาเรียกว่าอย่างที่บอกว่าไม่ว่าเราจะมีลูกจ้างหรือไม่มีก็ตามแต่ว่ายังไงคุณก็ต้องแบบเขาเรียกต้องเดลิเกตงานในทางใดทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับต้องแบ่งเขาเรียกอะไรแบ่งงานให้ได้นะครับเพราะว่าเราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าเราไม่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวคนเดียวนะอย่างที่บอกไปว่าอย่างน้อยเราต้องมีอะไรมีผู้ช่วยหรือแบบมีทีมแบบหลวมๆอะไรอย่างเงี้ยครับช่วยกันทำงานในบางส่วนที่เราไม่เก่งหรืออะไรเงี้ยมีนะคือแบงก์อาจจะแบบดูเหมือนแบบ
เราอาจจะเก่งทุกอย่างในความเป็นจริงคือเราไม่ได้เก่งทุกอย่างนะจะมีบางเรื่องที่เราอาจจะไม่ได้เก่งมากอย่างการแบบทำกราฟิกอะไรพวกนี้เราก็ไม่ได้เป็นแบบไปนะใช้โปรท็อปก็มันยังเดอๆด่าๆอะไรต่อให้มี AI มาแล้วต้องมาสั่ง AI ก็ต้องมีอะไรอย่างนี้อีกมันก็ใช้เวลาระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยช่วยในส่วนที่เราไม่เก่งไม่ถนัดหรือไม่ได้มีเวลาทำมากนักอะไรพวกเนี้ยครับทำให้งานลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับก็ทำให้เราไม่เหนื่อยจนเกินไปนะครับเพราะไม่งั้นไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คือคนทำงานเยอะรวบงานไว้คนเดียวเบิร์นเอาได้นะอันนี้เรื่องจริงนะเป็นไปได้เราต้องระมัดระวังด้วยก็คือแนะนำว่าให้แจกจ่ายงานเดลิเกตงานเนาะเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เราต้องมานั่งดูว่าอันไหนที่เราควรจะถือไว้อันไหนที่ควรเราจะแจกจ่ายงานออกไปแต่ว่าไม่ให้แบบแจกไปแล้วก็ทำไปเลยทำไปเรื่อยอะไรอย่างนี้เราก็ต้องมานั่งควบคุมคุณภาพของงานให้ออกมาเป็นไปตามมาตรฐานที่เราต้องการไม่หลุดบรีฟอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะอันนี้เป็นสรุปละอาจจะยาวนิดนึงนะพอดแคสต์ค่อนข้างยาวเนาะเพราะว่ารีแคปทีไรยาวตลอดนะฮะสิ่งที่ได้การทำดิจิทัลเอเจนซี่ในปี2025ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยก็เรียกว่าเป็นทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วกันที่ได้ทำดิจิทัลเอเจนซี่มาประมาณในช่วงปีที่ผ่านมาครับเป็นปีที่เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเนาะเป็นอย่างมากทำให้เรามองโลกธุรกิจในความเป็นจริงมากขึ้นนะครับเมื่อก่อนเราเป็นฟรีแลนซ์เองเราก็ทำเองคนเดียวอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยพอเราเปิดดิจิทัลเอเจนซี่ปุ๊บมันก็จะทำให้รู้ว่าการมองโลกธุรกิจในความเป็นจริงอะไรพวกนี้มันมีมากขึ้นเนาะแล้วก็เรื่องของการที่ไม่ว่าเรื่องของมีขึ้นมีลงเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับทั้งของเรื่องของลูกค้าที่เปรียบเสมือนเพื่อนทางธุรกิจเนาะให้แบบเก็บเอาไว้อะไรเงี้ยรักษาไว้ให้ดีอะไรเงี้ยครับรวมถึงเรื่องของการแจกจ่ายงานนะครับแล้วก็ทำให้เรามองย้อนตัวเองกับสิ่งที่ผ่านไปเนาะแล้วก็นำมาปรับปรุงมาปรับใช้ในปีเขาเรียกว่าในปี2026ที่จะถึงนี้เหมือนกันอย่างเงี้ยครับก็เรียกว่าเป็นปีที่มันก็อยากให้มาปรับใช้ในปีต่อไปทำให้ธุรกิจเราดีขึ้นอย่างเงี้ยครับส่วนใครที่เป็นฟรีแลนซ์เนาะเริ่มทำหรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับดิจิทัลเอเจนซี่หรือเป็นเจ้าของดิจิทัลเอเจนซี่ที่เพิ่งเปิดเพิ่งเริ่มหรือทำมานานแล้วก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับในสายงานของดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้คนในสายงานดีด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้เท่านี้กันครับอย่าลืมครับอันนี้เป็นพอดแคสต์สุดท้ายของปี2025ครับก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับสวัสดีครับ